สวัสดีครับ PPT Channel ครับวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับเพราะว่าผมมีเมาส์ตัวใหม่จากแบรนด์ ATK ครับ ATK Ghost นะครับตัวนี้มีจุดเด่นคือเขาเป็นเมาส์คาร์บอนไฟเบอร์ครับแล้วก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายถึงแม้ตอนนี้นะครับเมาส์จากจีนจะราคาเริ่มสูงขึ้นแต่ก็ยังเอื้อมถึงได้อยู่นะก็สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากให้ดูคลิปนี้ให้ดีผมจะพยายามรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้ค้นหามาแล้วก็เล่นเองแล้วเจอนะครับจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้แล้วกันนะครับไปดูกันเหมือนกับทุกคลิปครับอย่างแรกเลยผมอยากจะให้ดูแพ็กเกจก่อนนะครับครั้งนี้ ATK Ghost มาในรูปแบบกล่องกระดาษแบบนี้นะครับจะมีคำว่า Ghost สีทองข้างหน้านะครับซึ่งกล่องกระดาษตัวนี้ครับเปิดมาเราก็จะเจอกับกล่องที่เป็นลายเขาเรียกอะไรลายเคปลาร์ป่ะครับเนี่ยครับแข็งแรงมากนะครับแต่นะครับกล่องวิธีเปิดแบบนี้นะครับแต่เขาไม่มีตัวล็อกเลยนะครับไม่ได้มีตัวล็อกอะไรเลยนะครับคือมันก็อาจจะล่วงได้ง่ายนะครับก็ประมาณนี้ครับเปิดออกมาเราก็จะเจอกับตัวเมาส์เลยนี่คือเจ้า ATK Ghost นะครับสวยไหมเพื่อนๆเป็นเมาส์คาร์บอนนะครับแล้วก็มีรูนะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับส่วนสีเขามีอยู่4 สีครับแดงดำเงินแล้วก็สีม่วงครับแล้วก็ให้ตัวรับ 8K จากโรงงานครับนอกนั้นก็ของเบสิกครับใส่เคเบิลนะครับพวกใบวารันตีต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกริปเทปแล้วก็ให้ฟีดสำรองมาแต่เป็นฟีดดอทนะครับอันนี้เป็นฟีดดอทซึ่งฟีดดอทของ ATK ตัวนี้เนื้อค่อนข้างดีนะครับมีความหนาประมาณนึงนะครับมาครับมาดูน้ำหนักก่อนนะครับเจ้า Ghost เนี่ยหนักอยู่ราวๆ 50.00 พอดีเป๊ะเลยนะครับซึ่งเรื่องของรูปทรงครับอันนี้สำคัญมากนะครับรูปทรงดูภาพจาก Hero Shape ก่อนละกันถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ ATK X1 นะครับซึ่งเป็นเมาส์โคลนไวเปอร์นะครับสังเกตว่าเจ้า Ghost จะมีขนาดเล็กกว่า X1 นะครับนี่ดูนะครับอันนี้ X1 นะครับเจ้า Ghost จะมีขนาดเล็กกว่าแต่เป็นขนาดเล็กกว่าที่เล็กกว่าไม่มากนะครับเหมือนเป็น X1 ย่อส่วนหน่อยๆแต่ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ ATK F1 นะครับหรือว่าเป็นทรง Viper Mini นะครับสังเกตว่าเจ้า Ghostเส้นสีม่วงนะครับเส้นสีม่วงจะมีความใหญ่กว่าเส้นสีส้มนิดนึงนะครับนั่นแปลว่าขนาดของเจ้าโกนนะครับจะอยู่ระหว่าง ATK F1 กับ X1 นะครับตัวนี้จะมีความกลางๆเลยนะครับไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับไฮไลท์ของมันตัวนี้คือวัสดุครับคาร์บอนไฟเบอร์ครับแล้วก็ตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้ๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงครับว่ามันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ 100% หรือเปล่าแต่ที่พิสูจน์ได้จริงๆคือความแข็งแรงเมาส์ตัวนี้โคตรแข็งแรงเลยอันนี้ผมออกแรงบีบจริงๆนะครับผมใช้แรงบีบจริงๆนะครับมันไม่ยวบไม่ยุบเลยอันนี้ 100% ใครที่เคยใช้มาก่อนลองบีบดูนะครับเราจะรู้ว่าบีบแรงๆไม่ยุบแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Final Mouse อันนี้เป็นฟอสลอร์ดนะครับฟอสลอร์ดเป็นเจ้าอัลตร้าไลท์ X ตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้นมันทำออกมาดีมากๆนะครับ Final Mouse อ่ะถ้าเกิดบีบแรงๆยังพอมีความยุบอยู่บ้างยังพอมีความยุบอยู่บ้างมีความยวบอยู่บ้างแต่เจ้าโกดไม่ยุบเลยอันนี้ฟันธงเลยนะครับโกดแข็งแรงกว่าอันตราย X Force Lord อันนี้เรื่องจริงแต่ Final Mouse ครับเขาถูกออกแบบมาเพื่อทำให้เบาที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ราวๆ 38.9 นะครับคือโกด50อันนี้ 38.9 นะครับนั่นแหละความแข็งแรงต่างกันน้ำหนักมันก็ต่างกันไปด้วยนะครับแต่ส่วนตัวนะครับถ้าเกิดจะนิยามขนาดของเจ้าโกดผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่กลางค่อนไปทางเล็กเหมือนกันนะครับคือมันจะไม่ใหญ่เท่า X1มันจะมีความเล็กกว่า X1 นะครับคือ X1 มันเป็นเมาส์ใหญ่แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่ากลางค่อนไปทางเล็กแล้วกันเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนมือใหญ่มาจับแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากอะคิดว่าน่าจะเข้ากับมือคนไทยเหมือนกันนะครับเรื่องของไซส์นะแล้วก็เรื่องของรูครับมีทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยสิ่งที่ผมชอบคือเรื่องของสวิตช์เปิดปิดไว้เพื่อนๆตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราโยกนะครับเขาจะมีโชว์บอกเลยว่าตอนนี้เราใช้โหมดอะไรอยู่ตรงนี้จะเขียนว่า BT คือบลูทูธนะครับแต่ถ้าเกิดโยกอีกด้านนะครับเขาก็จะเขียนว่า 2.4 ซึ่งจุดนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์บอกเราเนาะพื้นผิวตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขามีการเคลือบนาโนโคตติ้งนะครับก็ฝืดดีนะครับเวลามือเหงื่อออกไม่ลื่นนะครับคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อดีของนาโนโคตติ้งนะครับเหงื่อออกไม่ลื่นแล้วก็ตัวพื้นผิวนี้มีความฝืดๆอยู่แล้วนะครับเป็นคาร์บอนมันจะพื้นผิวมันจะมีความคล้ายๆพลาสติกนะคาร์บอนมันจะมีความคล้ายๆพลาสติกแต่จะมีความแข็งแรงคนละเรื่องเลยนะครับแข็งแรงกว่ามากๆเรื่องของสเปคครับเขาก็จะมีให้เลือก2รุ่นคือ Ultimate กับ Extreme นะครับจะแตกต่างกันเรื่องของ MCU นะครับเพราะว่าเขาใช้เป็นเซนเซอร์ 3950 Ultra เหมือนกันนะครับเวอร์ชัน Ultimate เนี่ย MCU จะใช้เป็น Nordic Series 54L15 นะครับก็ข้อดีคือจะประหยัดแบตมากๆนะครับแล้วก็เวอร์ชัน Extreme นะครับเพิ่มเงินเยอะพอสมควรเลยตัวนี้จะให้เป็น Nordic Series 54H20 ตัวนี้ก็จะมีค่า Click Latency ที่เร็วพูดง่ายๆคือคลิกเร็วนะครับส่งสัญญาณได้เร็วนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้ประหยัดแบตเท่าเวอร์ชัน Ultimate นะครับ
ด้านท้ายเนี่ยคือแบตเตอรี่นะครับ300มิลลิแอมถือว่าเป็นก้อนเล็กเหมือนกันนะครับเวอร์ชัน Ultimate เนี่ยจะใช้ได้อยู่ที่210ชั่วโมงใน Polling Rate 1000นะครับส่วน Extreme อยู่ที่120ชั่วโมงใน Polling Rate 1000ครับสังเกตว่าต่างกันเกือบ2เท่าเลยอีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องของสวิตช์คลิกครับเวอร์ชัน Ultimate เนี่ยเขาให้เป็น ATK Light Base Mechanical Switch นะครับสังเกตว่าเป็น Mechanical นะครับฟีลลิ่งการคลิกเบามากใช้แรงกดน้อยมากๆนะครับแล้วก็บวกกับความที่เป็นคาร์บอนเนี่ยตัวสวิตช์จะมีความนิ่งพอสมควรเลยไม่โยกนะครับไม่โยกมีความนิ่งพอสมควรเลยลองฟังเสียงคลิกคร่าวๆครับตัวนี้ Mechanical นะครับย้ำอีกครั้งรู้สึกว่าสแปมได้ไวครับใช้แรงน้อยเบามากใช้แรงน้อยมากเบามากสคอลวิลตรงนี้เป็นโลหะมั้งนะครับเงาเนี่ยแบ่งสเต็ปก็โอเคนะครับอาจจะแบบไม่ได้แน่นหนามากนะครับยังมีความลื่นๆอยู่แต่ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานซึ่งเวอร์ชัน Ultimate เนี่ยผมก็ไปดูในเว็บของพี่จีนมานะครับสรุปแล้วเขาใช้เป็น TTC นะครับ TTC Mechanical นะครับส่วนเวอร์ชัน Extreme นะครับเขาจะเขียนว่าเป็น ATK Custom Optical Switch นะครับเวอร์ชัน Extreme จะเป็น Optical นะครับซึ่งมันจะเป็นเวอร์ชันเดียวกับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ATK X1 Ultimate นะครับอันนี้เป็นสวิตช์ตัวเดียวกับเวอร์ชัน Extreme นะครับเปรียบเทียบกันดีกว่านั่นแหละตัวนี้รู้สึกจะเบากว่านะครับใช้แรงน้อยกว่าตัวนี้จะใช้แรงเยอะกว่าแต่ก็จะมีความเหมือนหนักแน่นมีความนิ่งกว่านิดๆนะครับซึ่งเวอร์ชัน Extreme เนี่ยมันก็คือ FE Switch นั่นแหละครับ FE Switch Optical ครับ ATK Hub 3.0 ครับกดเข้ามานะครับก็หน้าตาเหมือนกับ ATK ตัวอื่นแหละคิดว่าอธิบายสักหน่อยแล้วกันนะครับการรีแมปครับมาโครครับผ่านไปแล้วกันนะครับ DPI setting ครับลากได้สูงสุดอยู่ที่ 32,000 ครับ performance setting ครับเหมือนเดิมครับ polling rate สูงสุดอยู่ที่ 8,000 นะครับแล้วก็จะมีคำนวณชั่วโมงการใช้งานด้วยครับอันนี้ดีมากถ้าเกิดใช้ polling rate 8,000 ครับก็จะอยู่ที่ราวๆ 24-30 ชั่วโมงครับแต่อันนี้เป็น basic mode นะครับ basic mode ก็คือพวกโหมดแบบใช้งานออฟฟิศทั่วไปนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะเป็นจริงจังเกมมิ่งเราก็ต้องเลือก2อันนี้ครับคือ competitive firmware ครับอันนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 22-28 ชั่วโมงครับซึ่งอย่างที่เคยเล่าไปนะครับ competitive firmware ก็จะทำให้ตัวเมาส์มีการจิกเป้าที่ดีขึ้นไปตามมือเราได้มากขึ้นแต่ก็อาจจะกินแบตนะครับส่วนโหมดขั้นสูงสุดครับ competitive firmware max นะครับตัวนี้ก็จะกินแบตเยอะที่สุดครับใช้งานได้ 20-25 ชั่วโมงนะครับซึ่งตัวนี้ครับค่าสแกนเรทของตัวเมาส์ครับจะถูกรีดไปที่ 20,000 นะครับพูดง่ายๆก็คือจะจิกเป้าดีมากนะครับเวลาเราตวัดไวๆตัวเมาส์จะมีการสแกนลงพื้นจะมีการถ่ายภาพลงพื้น 20,000 ครั้งต่อวินาทีนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้แผ่นรองเมาส์แบบไหนนะครับมันก็จะถ่ายภาพ 20,000 ครั้งต่อวินาทีเพราะฉะนั้นตัวเมาส์เวลาเราสะบัดเร็วๆนะครับมันจะมีการติดตามเป้าที่ดีมากๆนะครับก็อันนี้คือขั้นสูงนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นโหมดทั่วไปพวกผมไม่แน่ใจนะครับเบสิกโหมดหรือคอมมิวนิทีฟอันนั้นค่าสแกนเรทจะอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ12,000-13,000นะครับแต่ถ้าเกิด firmware max นะครับจะอยู่ที่ 20,000 นะครับ 20,000 fps ซึ่งน่าจะเป็นมาตรฐานของเมาส์จีนทั่วไปแล้วเพราะว่าหลายๆตัวก็เริ่มมีฟังก์ชันนี้หมดแล้วนะครับparameter setting เรื่องของการเซตค่าเซนเซอร์นะครับคิดว่าคงอธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับก็อีกนิดนึงแล้วกัน Deep Body Tank ครับสามารถปรับได้ทีละ 0.1 ครับ 0.7 0.8 0.9 นะครับแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่แล้วก็ Auto Setting ครับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ผมซื้อมาผมยังไม่ได้อัปเลยนะครับ Polling Rate ครับ 8,000 ยาวๆนะครับเด้งไป 8,100 ด้วยซ้ำโอเคครับความรู้สึกในการใช้งานครับขอเล่าในฐานะคนที่มีเมาส์ ATK ทุกตัวนะครับแล้วก็คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับคลิปนี้ซื้อเองรีวิวเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับคาร์บอนไฟเบอร์ 100% ไหมผมคิดว่าอาจจะ 100% ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคานะครับเพราะว่าเจ้าโกตัวนี้ราคาถือว่าค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับถ้าเกิดเราดูในหน้าร้านจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 เลยแต่ว่าเราก็ใช้โค้ดนะในแอปส้มนะครับก็จะได้ราวๆประมาณ 3,000 นะครับข้อ2ครับเรื่องงานประกอบนะครับโดยปกตินะครับ ATK จะเป็นแบรนด์จีนที่งานประกอบดีอยู่แล้วนะครับน่าจะเป็นแบรนด์จีนลำดับต้นๆที่งานดีราคาดีงานดีนะครับแต่ตัวนี้ผมอาจจะเจออันที่มันตก QC มั้งเพราะว่าแกะกล่องออกมานะครับแบตเตอรี่จากเดิมที่มันควรจะติดกาวไว้กับพื้นแบตเตอรี่มันหลุดออกมานะครับทำให้ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูในคลิปอันบ็อกจะเห็นว่าแบตมันเบี้ยวๆนั่นคือแบตมันหลุดออกมานะครับผมก็ลองหาอะไรแย่ให้แบตมันเข้าที่เข้าไปนะครับจริงๆมันมีกาวอยู่แหละแต่แบบมันแค่หลุดนะครับเราก็ดันเข้าไปมันก็ติดเหมือนเดิมนะครับตัวแบตก็ล็อกเข้าเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานอะไรครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่เป็น ATK เราไม่ควรจะเจอปัญหานี้ข้อ3ครับด้วยความที่มันมี2รุ่นนะครับ Ultimate กับ Extreme นะครับแล้วก็ราคาต่างกันพอสมควรขอดูล่าสุดนะครับเวอร์ชัน Ultimate อันนี้ยังไม่ได้ใช้โค้ดนะครับ Ultimate อยู่ที่ 4,600 นะครับส่วน Extreme อยู่ที่ 5,700 นะครับ
ราคาต่างกันสำหรับผมนะถือว่าเยอะพอสมควรนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเอาเวอร์ชัน Extreme นะครับมันก็จะมีค่า Clearancy ที่ไวนะครับตัวเซนเซอร์มีการประมวลผลที่ไวกว่าเวอร์ชัน Ultimate นะครับ MCU จะมีการประมวลผลที่ไวกว่านะครับแล้วก็เวอร์ชัน Extreme เนี่ยก็จะประหยัดแบตไม่เท่าเวอร์ชัน Ultimate นะครับผมคิดว่าการที่เราเพิ่มเงินเพื่อแลกกับค่า Clearancy ที่ไวมากขึ้นผมคิดว่าอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่หรือว่าถ้าเกิดใครมีงบนะครับหรือว่าเป็นสายจริงจังเกมมิ่งก็แนะนำเวอร์ชัน Extreme เพราะว่ามันดีกว่ามันประมวลผลไวกว่าเรื่องแบตช่างมันนะครับเรื่องแบตผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรนะครับก็ถ้าเกิดจริงจังนะครับก็เอาเวอร์ชัน Extreme จะดีกว่าเรื่องรูปทรงก็อย่างที่บอกนะครับมันมีส่วนผสมระหว่าง F1 กับ X1 นะครับเจ้าโกดจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับจะมีความเป็นสายกลางมากๆแต่สำหรับส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่มีความกลางๆค่อนไปทางเล็กแล้วก็เป็นเมาส์ที่ออกแนวแบนๆหน่อยนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของเมาส์ทรงไวเปอร์อยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูภาพเนี่ยเราจะเห็นโลโก้ของเมาส์อีปีนะครับก็นั่นแหละผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม ATK เขาถึงร่วมมือกับอีปีนะครับก็เดี๋ยวเราจะเห็นเจ้าโกดเวอร์ชันของอีปีเหมือนกันนะครับหน้าตาเหมือนกันเด้เลยแล้วผมก็เดาว่าสเปคก็น่าจะเหมือนกันเด้เหมือนกันนะครับซึ่งผมยังไม่เห็นเวอร์ชันอีปีนะครับแต่ก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ต่างกันมากแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเราดูภาพในงาน CES ที่ผ่านมานะครับสังเกตว่าบูธของ ATK เนี่ยเขาเตรียมเปิดตัวเมาส์คาร์บอนอีกหลายตัวเลยนะครับแต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีรูแล้วก็เราดูแล้วกันว่าตัวไหนจะออกมาผมคิดว่าน่าจะเป็น ATK U2 นะครับเวอร์ชันเมาส์คาร์บอนนะครับคิดว่าน่าจะมีออกมาแล้วก็มีหลายสีเหมือนกันนะครับตามภาพที่เห็นนี้เลยนั่นแหละครับถือว่าเป็นเมาส์คาร์บอนที่ราคาเอื้อมถึงอีก1ตัวนะครับคิดว่าถ้าใครเป็นแฟน ATK ใครเป็นแฟนเมาส์จีนเจ้าโกดน่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ